รีวิวเยอะมากแล้วลูกค้าหลายคนพูดตรงกันว่า คือเนื้อเขาดีมาก กันแดดเนื้อแมตต์ที่ให้ความบางเบาเกลี่ยง่ายซึมไวไม่วอกเลยคือซึมเร็วมาก ให้ดูบนหน้าเลยทุกคนแล้วก็ซึมไวมาก คือได้ฟินิชผิวแมตต์ตลอดทั้งวัน และนี่ก็คือเหตุผลทั้งหมดที่หลายคนเลือกใช้กันแดดอลิเซ่แมตต์ไม่มันเพราะเนื้อที่บางเบาเกลี่ยง่ายซึมไวคุมมันได้ดีใช้ได้ทุกวันและผ่านการทดสอบ in vivo และ in vitro test ที่สามารถปกป้องผิวจากแสงแดดและแสง UV ได้อย่างมั่นใจ บางทีไม่ใช่ว่าเราทากันแดดไม่มากพอแต่ยังไม่เจอกันแดดที่ใช่เท่านั้นเอง